ประตูถูกไอ้เหี้ยลงโดนที่เราใช้ทีวีรีโมทถูกลง
ที่ชื่อว่าเราชอบทาเวลาปากแห้ง ลิ้นมัน ไม่ใช่ทาใช่ไม่ได้ใช่ถ้าเป็นพวกครูเป็นพวก อาจารย์ไม่ได้ เขาเรียกว่า ที่แม่ฉันอยากให้ฉันเป็น จบคนรับใช้คนรับใช้หรือว่าให้หรือว่าได้4ที่มันนอนกันอยู่ในก็แทมอยู่ที่มันที่มันเหมือนจิ้งจอกแต่ว่าตัวใหญ่ตัวเหี้ยไม่ใช่ข้าว